สวัสดีครับสสวัสดีครัวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยคลิปนี้เราจะมาทำการ recap A Jog and a Plane ใน EP ที่5กันจ้าทุกคนอะไรจ้าจ้าโดยเรื่องเร็วเนาะ EP 5คือ move on เร็แล้ววดีก็คือมีความสัมพันธ์เลยอย่างนี้เลยใช่ก็ดีแล้วก็ดีก็เห็นด้วยแล้วไม่ต้องช้าๆเลิอืมศแต่เขามีคนมาไม่แล้วอีกช้อนไงเออแล้วอีกครึ่งหนึ่งล่ะมันจะมีเรื่องอะไรนะโอ้ยยังมีอีกหลายก็เรื่องของความเรื่องหลายสัมพันธ์ขราวองเดี๋ยวมันมีความต่างความอะไรอีกแหละเอเนาะอมันก็ต้องมีอุปอืมสรรคบ้างมันความก็ชี้อยู่รักอะนะแล้วตั้งแต่วันนี้ไงว่าแบบอืจะไปเข้าม กู้ภัยเหรอเออเห็นพ่อของปะล่ะผมไม่เคยภูมิใจในตัวผมเลยอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วแถมเป็นแฟนกู้ภัอืมยอีกเดี๋ยวก็ต้องใดๆอีกโอ้ยอืมแต่ก่อนอื่นก่อนใดพวกเธอมาขับรถบัมป์ชนฉันต้องจ่ายเอาค่าปรับมา5,000หน้าเหรอแล้วก็ตีกันเหรอไปฟ้ทางนี้ค่ะองเอาค่ะ อืมทางนี้ค่ะ ไปขบวนไปฟ้องค่ะเออปิ้งก็ปองถ้าจะฟ้องหรือยังไงสแกนก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีขึ้นไปเออยิงตรงไปให้ยื่นเรื่องยื่นเรื่องจ่ายเงินค่ายื่นเรื่องก่อนเออถ้ายอดเยอะพอเดี๋ยวเราจ้างทนายจิตรีมา ว้าว้ายกลัวค่ะคุณนามาวันนี้มาก็เป็นวันแห่งการ move on แล้วกันทุกคน อืมถูกมันก็เป็นเรื่องวันแห่งกาปกติรช้อนอืมไม่ว่าใครก็แล้วแต่อกหักมันก็สภาพนี้แหละค่ะถูกค่ะอืไม่เอาเขาบอกม5 สเต็ปของการ move on มันคือจริงๆมันก็สภาพนี้แหละมันก็สแต่มันภาพนี้แต่มันแค่มันไม่ค่อยเรียงลำดับช้าหรือเร็วมันเหมือนบางคนก็จะยิงปึ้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 งวุ่นวามันจะยเด้งขึ้นเด้งลงเดี๋ยวเขาเรียกอะไร move on เป็นวงกลม1 2 3เอเสร็จกลับไปอ1ใหม่ไปมันก็เป็นไปอ๋อได้2ใหม่จังหวัดเสร็จแล้วก็กลับมา1อีกเป็นจังหวัดสามชาเหรอเอใชอ่คือ state of grief อะ state of grief เ5 สเต็ปใช่ออไหมกว่าที่จะไปถึง acceptance อะหรือการยอมรับยอมรับอะบางที1 2 3 4อะมันก็จะถอยหน้าถอยวนหลังอยู่อย่างนั้นนะเกิดขึ้นได้ชัดชัดชัด1 2 3เออ 1 2 3คือจากยอมรับความจริงแล้วกลับไปไม่ยอมรับความจริงไปบาร์เกนใหม่ไปแองเกอร์ใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออไปบาร์อะไรนะคะบาร์บาเกเกนบาร์เกนนค่ะคือการอ๋อบาร์เกต่อรองนอ๋อ นี่หูเริ่มสับปะรดแล้วนะคะเหมือนตัวตเอน อ ใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะฉันถามก่อนจากผู้มีประสบการณ์มากด้วยประสบการณ์เคอืมยไปตรงเขาเรียกอะไรนะระเบียงตะโกนด่าแบบนี้เคยไหมไม่เคยไม่เคยเจ๊กล่ะหรอไม่เคยไม่เคยโอเคแสดงว่ามันก็ไม่ได้แบบไม่คือจริงๆระบาแล้วการยวิธีการการระบายมันแบแต่บมันละคนไม่วิธีการเหมือนกัระบายของแต่นละคนไม่เหมือนกันอืมแล้วของป้าระบายยังไงคะก็ร้องไห้แค่นั้นอ๋อก็คือไปโหมดของความเศร้าเลยเอออ่าใช่คือต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยการอกหักมันขึ้นอยู่อืม กับว่าเพื่อนว่างไหม ถูกอืต้องเออมถ้าเพื่อนว่างก็จะมีคนมาช่วยช้อนด่าบ้างอืมตบบ้างด่าบ้างตบบ้างไปเรื่อยๆก็กูบอกมึงมันแล้วแต่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้มันแล้วแต่แต่ถ้าช่วเกิดเวลางชีวิตเออแต่ถ้าเกิดสมมุติเวลาอยู่กับตัวเองสุดท้ายมามันต้องจมอยู่อย่างนี้แหละสภาพนี้แหละอืมแล้วเสร็จพูดแล้วเดี๋ยวก็ถึงเนอะ ค่อยไปหาอะไรทำพูดถึงแม่แอร์สาวเพื่อนเลิฟไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อไม่ชีมาช้อนกระปุกเหรอ คณิตเลยเออบินไงนี่แหละโอ้ยเธอนี่แหละอันนี้ค่ะชีวิตคือแฟกต์ลูกเรือเหรอชีวิตลูกมันเรือไม่ตรงกันถ้ามีเพื่อนสนิทเป็นลูกเรือด้วยกันอย่าหวังว่าจะได้มีเพื่อนมาปลอบเพราะว่าสเก็ตมันชอบแบบสวนกันไปสวนกันมาถูกโอ้แต่ถ้าอกหักปัจจุบันทันด่วนแลกมาหาไม่ทันค่ะเยอะถูกค่ะเออคือกว่าจะแบบแลกมาชนกันได้ก็คือหายอกหักคือกูแล้วหายแล้วก็คืออ๋อไม่อยู่ไม่ในสไม่ค่ะไม่ใช่เตจที่ห้าแล้วใช่ไม่ใช่ค่ะมีใหม่แล้ว เออจริงก็คือเป็นแบบนี้เลยๆเป็นแบบนี้เลยถูกต้อง โอ้แสดงว่าซีรีส์ทำกันบ้านมันดีนี่ อ่าหรือไม่ก็กระปุกคิวไม่ว่าง ไปซ้อมคอนเสิร์ตอยู่เออเพราะว่าเอชีก็หลายเรื่องออยู่ชีก็เหลักเยอะอยู่ออเออเอออะไรอย่างนี้
มา2 คู่วันนี้2 คู่ก็มีคนมาช้อนทั้ง2 คู่อ่าแต่ก่อนจะไป2 คู่ขอด่าพี่ไลออนก่อนมันสมการมึงเลวได้ใจมากเลยเหมือนที่เออคือคือเป็นชุดความคิดของคนเลวที่เห็นแก่ตัวคนมันเห็นแก่ตัวกำลังคือแบบนี้จจะหาริงๆคือคนหาเหตุผเขาเรียกว่าอะไรลที่ดีพอเพื่อที่จะบอกว่าไม่ให้ตัวเองที่เขาผิดเลิกที่เขาเลิกไปอ๋อมึงก็มีใหม่เหมือนกันกูจะได้รู้สึกไม่ผิดนั่นแหละแก๊สไลท์มากเลยอ่ะเออโอ้โหเป็นคนเปรที่แบบตเปรตเปรตอ่ะคือแล้วยิ่งเห็นสันดานแบบนี้นะไม่มีทางที่จะกลับไปหาคนแบบใชนี้ได้เลยมันนี่่จะแบบอืมแล้วตอนที่ดูนะในใจคือเชียร์แบบโตโต้เอาสักซักหสักมัดทีเนาะสิวะเออ ขอสักสวนหนึ่งทีนึงโอ้โหแล้วพอต่อยเข้าไปสุดสะเจ็บคือเข้าใจฉันอยากว่าความรุนแรงแก้ปัญหาไม่ได้แต่ครั้งนี้แต่อันนี้ขอหน่อย ขอสักที เออมันสาแก่นะเออแบบแต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะด้วยความเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยเวลาต่อยกันจะรู้สึกไงบ้างคะฉันอยากรู้ อาจจะสะใจก็ได้ค่ะสักที อาจจะแบบว่าเกลียดที่หน้ากันรอจัมานานแล้งหวะนี้มาวนานแล้ว เออ เออรอมานานในขอในบทสักทีมาแล้วขอซะหน่อยเถอะอะไรอย่างงี้เอป่ะอดีแต่จริงแต่เป็นคนที่แบบคือเป็นคทำไมดูแล้วนที่แย่มันน่ามากหงุดหงิดได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเราเงี้ยเราชอบนะเราชอบนะคือให้ตัวละครมันไปสุดอ่ะอืมคือว่าดีคือคือคือมันเป็นคาแรคเตอร์ที่คนมันมีนิสัยแบบนี้มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันเป็นสันดานมันเนาะเออแล้วมันจะไม่ให้คือเขาเรียกอะไรอ่ะตัวเองไม่เคยผิดยังไงกูคือเวลาไปรับผิดข้างหน้าจำได้ไหมอีพีที่ผ่านมาแบบพี่มันผิดเองพี่มันนู่นนี่นั่นเองคือมึงแค่เอาเพื่อให้ตัวรอดมึงดูดีอืมแต่มึงไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกว่ามึงผิดแต่กูแค่ใช่ใช่กูทำให้มันดูดีในสายตาคนอื่นจบแต่เอาตัวรอดกูก็ทำเหมืแล้วนี่อนเดิมอยู่ดีเออมันแล้วไม่เคยรู้สึกเนี่ยเราเป็นนิสัยเหยียดด้วยนะเอ้าเหยียดก็คนอื่นเขาก็ปาด้วยมันไม่แปลกคือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเอ่ออาชีพบางอาชีพ คิดว่าตัวเองสูงที่ส่งที่ที่ก็มันก็สูงส่งจริงๆอันนี้เราก็ต้องยอมอย่างหอ่ะนึ่งว่าก็ความใดๆอ่ะฐานะมันก็สูงประยศมาณนึงอ่ะตำแหน่งแห่งหนตรเงนั้นออแต่เออย่าลืมว่าเดินอออกจากเครื่องบินก็คือคนธรรมดาคนนึงอ่ะถูกแต่เพียงแต่บางที่จะโดทีมันมีบนนยิงบ่าคาอยู่แค่นั้นอ่ะเออที่โดนต่อยได้อ่ะค่ะอืมอืมอืมแล้วแบบเนี้ยอยากรู้ว่าพอเป็นโตโต้อืมอะอย่างเงี้ยมันมีความเหมือนกับแบบว่าคณิตอะใช้โตโต้เหมือนเป็นเครื่องมือนิดนึงเหมือนกันในการที่แบบประชดประชันถูกไหมก็นิดนึงคือในหน้าอืมหน้าไลหน้าออนเลยงานมันต้องตรงนั้นน่ะเอาชนะหน้างานอืมเอาชนะอันนั้นน่ะคือทุกอย่างมันคือแบบเป็นอารมณ์ล้วนๆมันไม่ได้เป็นอีโมชันอ่ะใช่แต่คราวเนี้ยคือมันฉันมีความรู้สึกว่ายายไลออนเนี่ยอืมด้วยความที่นางอ่ะคิดว่าตัวเองสูงส่งอยู่แล้วไงอืมแล้วนางแพ้ให้กับคนที่นางเหยียดเนี่ยฉันอืมว่าเดี๋ยวนางจะต้องมีมันกลับไม่จบมาแบบหรอกคนอย่างไลออนน่ะไม่จบหรอก อืคือมคือแพ้ใครก็ได้แพ้คนที่ต่ำกว่ามากๆไม่ได้อืมเออใช่ต้องมาสร้างเรื่องแน่คิดว่าก็อันนั้นก็อาจจะเป็นปมต่อไปก็ได้เพเออราะไม่งั้นตัวละๆอืมครมันจะดูง่ายเกินไปอืม ถูกป่ะเพราะว่ามันตัวละครมันก็ใหญ่ประมาณนึงอยู่แล้วอะแต่อืว่าถ้ามจริงๆอ่ะถ้าในชีวิตจริงเนาะตัวอย่างไลออนเนี่ยควรจะถอยแล้วกลับไปเใช่งียบๆเพราะว่าไม่คุ้มแลกถูกการอืงานมน่ะไม่คุ้มแลกหรอกถ้าจะเนาะถูกอืมถ้างั้นอย่างเงี้ยพอเขาขึ้นไปบนห้องแล้วก็อืมเหมือนแบบกลายเป็นแฟนกันมารออะไรนิดนึงแล้วไปบนห้องแล้วมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอืมอืมนางจะคิดไหมคิดว่านางจะคิดไหมว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นแค่แบบชั่วครั้งชั่วเผลอแล้วพก็อก็เช้าวันรุ่งขึ้นมาก็จะแบบนางรู้ตัวตั้งแต่โตโต้พูดแล้วไงอย่าทำแบบนี้นางรู้ตัวตั้งแต่โตโต้พูดแล้วไงคือมันคือจังหวะประชดแหละคือแบบเออแล้วโตโต้ก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้มันก็มีจังหวะฉันจะชั่ววูบเอฉันจะกลัวอ ว่าพอตื่นมาตอนเช้าแล้วจะแบบห่างอืมห่างมันก็กันมีมันก็เป็นไปได้ ก็เป็นไป possible ก็ได้เป็นไปได้
แต่ว่าคือเข้ามาในจังหวะที่ทำให้มีความรู้สึกดี อืในจังหวะมที่อืตัวเองได้รับมการช้อน แต่ถามว่าทั้งหมดแล้วยังชอบหรือยังหรืออะไรหรือยังมันอาจจะยังก็ได้ถ้ามันนิ่งกว่านี้หน่อยเเราก็ไม่รู้ว่าออคณิตจะแบบจะขอห่างออกไปไหมอะไรเงี้ยเออมันก็มีโอคือกาสนะจริงสัมพันธ์สัมพันธภาพแบบนี้มันพูดยากไงคือมันจังหวะช้อนอะอะไรๆก็ตามมันดีไปหมดแหละแต่เดี๋ยวถึงเวลาถ้าเกิดมันจะมีเรียลลิตี้ใส่ลงมาอีกหน่อยหนึ่งในความเป็นจริงของชีวิตอะมันอาจจะเด้งออกไปไกลก็ได้ใครจะรู้ใช่อืเอมอแต่โตโต้มันน่ารักน่ารักมากคืออุ้ยแต่ตัวโต้เป็นคนที่ทัศนคติดีคือมันเป็นชายใช่ในฝันนะเอาเหอะเอาจริง ใช่อืมใช่ธงเขียวมากๆอะแค่ถึงสัปคือปะดนไปในความสัปหน่อยก็เถอะปดนนั้นเนี่ยคือคือเข้าใจไหมในความสัปปดนให้มันดูน่ารักนะมันไม่ใช่แบบว่าดูหื่นเลยนะมันไม่ใช่สัปปดนแบบหื่นด้วยนะอืมเออ12แง่3 งามแต่แม่งเป็นตลกโปกอะไม่ใช่เป็นบอกว่าเอเป็นแบบเอออกูจะเอามึงอะอืมคนละเอออย่างเลเหมือนในยอะหัวมันคิดอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาของเออมันสัปปดีสัปปดนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นคนที่พูดจาอย่างเงี้ยแต่เมันไม่ได้คิดจะออเคลมเขาจริงขเนาดนั้นออแต่จีบไอ้ตัวที่มันจริงค่ะ แต่จจีบริงจริงๆแต่ไอ้ตัวที่มันเล่นมุกสดอ่ะคืออะไรคือหัวมันมีแต่อะไรอย่างเงี้ยคือวงกินข้าวมันก็คงจะมีแต่มุกอะไรแบบนี้ในชีวิตมันน่ะนึกออกปะกับเพื่อนคือๆน่ะกับเขาอยู่กับคือมุกใครอะอักสดอักคีคีเออมุกสดกับมุกป้องกันอีห่ากูนั่งคิดแล้วฮะอะไรของที่อะไรวะ เอแต่มันน่ารักอนะแต่มันน่ารักน่ายอมรักน่ารักจริงไม่ละด้วยแบบอย่างที่บอกว่าทัศนคติของนางอะดีไงเพราะฉะนั้นนางมักจะเห็นอะไรที่คนอย่างคณิตไม่เห็นความงามในบางมุมเนาะที่คาริสไม่ทันมอเนาะ งอืมคือแบบไม่จำเป็นอยู่บนฟ้าขึ้นเวลาเราบินบนเครื่องบินเนาะเราก็จะเห็นวิวที่มันสวยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นแต่คนที่บินประจำอย่างปลาอย่างเงี้ยอาจจะไม่เคยเห็นมุมสวยๆที่อยู่ข้างล่างอย่างนี้ก็เราได้ก็คิดว่าภาพที่เราเห็นนะมันสวยที่สุดแล้วเอเอออแต่มันก็ยังมีความสวยอีกในเนาะใครรูปแบบแต่จะไปรู้มันก็มีว่ามีสะท้อนความสวยอเงาจันทื่นร์มันก็สวยเนาะๆท้องฟ้าอยู่มองจากข้างแล้วล่างเราตรงเนี้ยสวยนะจะบอกให้ไดร็อกดีวันนี้ไดร็อกดีเออๆเยอะนะแล้วเราป้าชอบอันหนึ่งคือเครื่องบินลำเล็กนิดเดียวเองมองจากตรงนี้ เอออืมเพราะฉะนั้นบางทีแบบเรามันก็แค่ใครคนหนึ่งแบบตัวเล็กนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่เป็นจุดจุได้ยิ่งใหญ่ดหนึ่งอ่ะเออไม่ได้ยิ่งใหญ่มาจากไหนเลยตัวแบบถูกตัวนิดเดียว เออ แต่พอบทก็ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันที่บอกว่าอยู่สูงมันก็แรงกดดันมันก็สูงนะมันก็คือมันก็จริงอืนะมมาทั้งแรงกถูดดันกที่เป็นกายภาพจริงๆกับแบบความรู้สึกอะไรแบบนี้อืมบทดีอ่ะอีพีนี้บทดีคือเครื่องบินน่ะมันคือพื้นที่ที่จำกัดอุปกรณ์จำกัดทุกอย่างจำกัดไปหมดอะไรเงี้ยแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ใช่ว่าต้องการเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ก็อะมันได้เดี๋ยวนี้อืมัน ม impossible อ่ะสมมติเคสวันนี้มีคุณน้องบนแท็กซี่ที่ปวดท้องคลอดขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นบนเครื่องบินน่ะภาพมันจะไม่เป็นแบบนี้อ่ะป้าเคยทำคลอดนะไม่เคยมันเกิดขึ้นยากมากเจ๊ มันโดยส่วนใหญ่จะต้องแบบอุบิเหตุจริงๆอ่ะยากเพราะว่ามันมีกฎอยู่แล้วว่ากี่วีคห้ามขึ้นเครื่องกี่วีคใช่ไงอ๋ออันถ้าถ้านั้นคือคลอดก่อนกำหนดไงถ้าวีคนี้ถ้าอายุครรภ์ประมาณนี้เดินทางได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือมันมักจะไม่น้อยโอกาสคลอดลูกบนเครื่องบินน้อยมากแต่ถามว่าถูกฝึกไหมถูกฝึกมาให้ช่วยอืมคลอดแต่ว่าอืมไม่ได้ทำคลอด เออ๋ออคือเรียนรู้วิธีทำคลอดนะแต่ว่าโรของเราจริงๆอ่ะคือเราช่วยคลอดป้าจะไม่ไปทำคลอดบนเครื่องบินคือถ้าอ้าวมันถึงจุดหนึ่งที่แบบก็ต้องหาแพต้ทย์สิคะองออกแล้วก็ต้องประกาศหาหมอเป็นอันดับเป็น priority แรก แล้วถ้าไม่ไม่มีมีอ่ะหมอก็พยาบาถ้าไม่ลมีเราก็เป็นก็หาบุคลากรทางการแพทย์ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นเราที่ช่วยคลอดแต่ในฐานะที่เรามันเป็นลูกเรือเราจะไม่ตัดสายสะดือเราจะนึกออกปะคือสิ่งที่หมอทำเราไม่ทำ มันทำอ้าวแล้ไม่ได้วทำไงหัตถการอ่ะ ก็ต้องอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ ก็อยู่อย่าง emergency นั้นแหละค่ะ landing คืออืมอันเนี้ยเป็น question ของคนที่ไม่รู้เลยนะคืออย่างที่ป้าบอกว่าจะเป็นผู้ช่วยคลอดเพราะตอนแรกคิดว่าทำคลอดให้ได้เลยแล้วทีนี้ยิ่งพอป้าบอกว่า
จะไม่ตัดสายสะดืออ้าวแล้วถ้าเราบินไปแบบกว่าจะทาน10 ชั่วโมงเนี่ยไปยุโรไม่ปหรือถ้ามันเกิอะไรอย่างเงี้ยดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเรียกว่า emergency คือเขาต้องหาที่ลงให้เราได้อยู่แล้วอ๋อจะลงก่อน เออคือเราก็นึกว่าจะต้องบินค้างไปจนถึงปลายทางแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคืออย่างนี้อะไรแบบอย่างนี้หลายคนชอบสงสัยนะว่าทำไมเครื่องบินถึงไม่บินเป็นเส้นตรงจริงๆแล้วอ่เครื่องบินมันคือาบินจุดต่อจุดเว้ยอ่าสมมุติว่าสายการบินป้าเนี่ยเครื่องบินลำใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเขาเลือกเส้นทางบินน่ะเขาต้องคิดแล้วว่าถ้าเกิดอะไรอ่ะมันจะต้องมีแอร์พอร์ตให้เครื่องบินไซส์เนี้ยรองรับรองรับแล้วลงได้เก็ตอืปะ มคืออืมเครื่องบินที่จะได้ยินว่ามันจะไม่บินไดเวิร์ตไปลงไหนก็แล้วเออแต่ คือ along มันจะ the ไม่ได้บิน route มันจะไม่ได้บินตรงขนาดนั้นเป็นเส้นตรงแต่เครื่องบินมันต้องบินจากจุดต่อจุดก็คือจุดนี้ไปจุดนี้ไปจุดนี้ไปจุดนี้เพื่อที่จะแบบเมื่อเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีที่ลงอ่มันต้องมีาการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจแล้วถึงแม้ว่าเขาจะสมมุติว่ามีการปวดท้องจะคลอดขึ้นมาจริงอืม ๆเฮ้ยมันอาจจะถึงจุดที่จะลงได้แล้วก็ลงเลยโดยที่ไม่ต้องมาคลอดบนเครื่องบินอะไรแบบก็นี้ถูกไหมนักบีอาร์ทางกับอันเนี้ยก็คือกัปตันเขาก็ต้องหา alternative airport แล้วว่าที่ไหนที่พอจะมี medical assistant ที่สามารถแบบช่วยได้ช่วยชีวิตได้แล้วก็ลงได้ไวที่สุดอะไรเงี้ยอ๋อเออเออเลิแต่อย่าศงที่บอกว่าเครื่องบินไม่ได้แปลว่ามันจะลงได้ทันทีเพราะเครื่องบินน้ำมันมันมันมีน้ำมันแล้วน้ำมันมันถูกคำนวณเอาไว้แล้วว่าจากจุดนี้ไปยังจุดเนี้ยมันจะใช้น้ำมันประมาณนี้แล้วน้ำมันของเครื่องบินมันอยู่ที่ปีก แล้วเวลามันแลนดิ้งอ่ะถ้ามีน้ำมันอยู่เต็มถังมันแลนไม่ได้อ๋อเหรอน้ำหนักเพราะมันหนัน้ำหนักกเกินไปเกินเครื่องบินมันหนัมันจะกระแทกเกินไปกมันกระแทกดังนั้นน่ะสมมุติว่าปวดท้องคลอดตอนนี้ไม่ได้แปลว่าฉันจะลงให้เธอได้ภายในแบบ30-40 นาทีอาจจะต้องมีการบินวนเพื่อดำน้ำมันทิ้งอ๋อเหรอก่อนโอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้อ่ใช่าเพราะฉะนั้นน่ะถึงบอกว่าเครื่องบินน่ะมันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บจะเอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้นึกออกปะทุกเอฉันก็นึกถึองรถไงอ๋อเดี๋ยวถึงปั๊มแล้วก็ฉันไม่ได้กู้แล้วไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม ไฟสั้นน่ะได้ไฟสั้นไฟชั่วโมพอได้อยู่งหนึ่งอะได้ไม่มีปัญหาใช่สมมุติว่าฉันตั้งใจจะไปจากกรุงเทพไปลอนดอนเธอมาปวดท้องที่เชียงใหม่ฉันไม่สามารถจะลงเชียงใหม่ได้เพราะว่าน้ำมันฉันยังแบบโอ้โหหนักมากอยู่นึกออกปะฉันเดาว่าน่าจะไปลงแถวๆอินเดียพอนะน่าจะลงน่าจะสามอาชั่วโมงจจะดำน้ำมันอยู่อ่าวไทยแล้วกลับลงสุวรรณภูมิถ้าไปไม่ไกลมากนะอืมอ๋อก็คือบินวนอยู่อ่าวไทยไปก่อนกินบวกก็คือใช่ต้องก็ทิ้งแล้วแต่น้ำมันน่ะแล้วแต่ยี่ห้อเคแล้วแต่รื่องบินเออยี่ห้อเครื่องบินบางยี่ห้อก็มีปุ่มดำน้ำมัน อ๋อบางดำทิ้งเนี่ยเหรอเออโอ้ปล่อยโหน้ำมันเปิดทิ้งทิ้งเลยเบิร์นทิ้งหรือว่าถ้าบางยี่ห้อที่ไม่มีก็ต้องบินวนด้วยอัตราเร็วแบบขึ้นลงเพื่อให้น้ำมันมันเผาให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อจะลงอ๋ออืมโอ้แต่เป็นสุดชั่วโมงยอดเลยแน่นอนอืมอะไรโอ้อย่างนี่ความนี้รู้ใหม่มากอ๋อเป็นแบเออบนี้เองเออเลิศซึ่งคือลูกเรือถูกฝึกมาให้รับสถานการณ์ได้แต่ว่าเราไม่ได้เป็นหมอนึกออกปะยกเว้นลูกเรือที่มีใบประกอบเนาะที่เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้แต่ว่าลูกเรือทั่วไปคือเราไม่ฉีดยาให้ผู้โดยสารเราไม่ทำอะไรที่หมอทำเราไม่สั่งยาเราไม่อะไรอยู่แล้วเราอ๋อกู้ชีพก็เลยพื้นฐานทำแบบคแบบคณิตวันนี้ปะใช่เป็นจับผู้ช่มือวยเป็นแล้วแอสเป็น ก็แบบ ซิสเออ supporting เป็นแอสซิสได้อืมเแต่ถ้าออเด็กออกมาแล้วจริงๆเราก็สามารถที่จะแบบรองรับรู้วิธีการบิดให้เด็กออกมาท่าไหนให้มันปลอดภัยเงี้ยรู้แต่ว่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำเพราะเราเองเราก็ไม่อยากจะเข้าคุกเนาะมันมีโอกาสเสี่ยงไงถ้าเกิดอะไรขึ้นมาวัตาอืมนาเบะเซโกะขึ้นมาทำไงส่วนใหญ่เขาจะประกาศหาหมอบนเครื่องบินก่อนเออเราตัดสายสะดือเขาติดเชื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไงอืมอืมเราก็ไม่ทเลิศำไม่มีในหนังความนะจ๊ะรู้ใหม่ ที่แบบเอาเขาเรียกอะไรนะเอาเหล้าราดตัดไม่มีนะจ๊ะไม่มีอันนั้นหนังสมัยเก่ามาก แบบเอากรรไกรมาลนไฟก่อนปุ๊บไม่มีปุ๊บปุ๊บไม่มีแต่ถามว่าชุดแล้วก็ตัด แต่ว่าบนเครื่องบินทำคลอดได้ไหมทำคลอดได้มีอุปกรณ์พร้อมให้คุณคลอดค่ะแต่อยากคลอดเลยค่ะ ชุดสเตอร์ลีไลน์เข้าใจมีพร้อมค่ะมีมีทุกอย่างมีพร้อมให้หมอค่ะเเอออออืมโอ้เลิศเอออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ได้ความรู้ใหม่อ่ะกลับมาซีรีส์ของเราอืบ้างมอ่ะ
ฉากที่ฉันก็ชอบฉากที่นางพากันไปเล่นที่งานวัดน่ารักซีรีส์เข้าใจใช้งานวัดนะอืมคือเหมือนแบบฉากงานวัดมันไม่ได้แบบอ่ะมันเป็นความสนุกสนานเนาะอืมเข้าใจว่าแบบคนเศร้ามางานวัดมันมีความสนุกเพื่อแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยอืมแต่ฉันกำลังตีความว่ามันเป็นการเหมือนยังไงอะลอกคราบของสจ๊วตทั้งสองคนให้แบบสภาพที่เขาดูแบบสูงส่งหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยมันกลับมาติดดินได้แบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขได้คืออาชีพสจ๊วตเป็นอาชีพที่คนมักจะใช้คำว่ามักจะดีฟานะมักยจะคิดว่าจะต้องใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายอย่างเงี้ยแต่ความอืเป็นจริงแล้วก็คือมเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่เดินตลาดนัดนึกออกป่ะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเที่ยวงานวัดไปตักปลาไม้10 บาทอะไรเงี้ยเกษตรแฟอืมอืร์ก็เดิมอืมนคือปลาโป่งเงี้ยเนาะทำโหมดปกติใช้ชีวิตปกติมากแต่เขาใช่จะเลือกเอาภาพที่เวลาเดินอยู่ลอนดอนอยู่ปารีสอยู่อะเออไรอย่างนี้แต่ภามันจะเป็นพที่ขึ้นแต่ ภาพที่ในความฝันภาพที่ขึ้นไอแต่ภาพจีเป็นจริงคือ ก็อีกเรื่องหนึ่งอืม ถูกไหมแต่เวลากลับมามันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่พารากอนตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ป่ะใช่อืเมก็ออคือภาพของคนทั่วไปก็จะมองแบบถือนั่นคือกระเป๋าเดินภาพไงทางเนาะมันคือเอโอแต่งกาสตัวที่เราได้มากกว่าคนเนียบอื่นถูอืกม มันคือโอกาสเฉยๆจะถามว่าทุกวันนี้ป้ามีภาพลอนดอนปารีสลงไอจีไหมไม่มีนอนค่ะเหนื่อยไม่มี แย่แล้ว อ่อมแล้วเหรออ่อมแล้วเหรออ่อมมากแลนอืด์ลอนดอนไปไหนมคะไปซูเปอร์ค่ะซื้อโยเกิร์ตกับไก่ทอดแล้วเดี๋ยว แล้วก็นอนค่ะ ประมาแต่ถ้าไปณนั้นญี่ปุ่นนะคะป้าจะต้องมีหน้าที่ลากกระเป๋าคุกไปซื้อของให้เจค่ะ ใช่ต้องยูช้อปปิ้งแบ็คไปร้านยาค่ะ เดี๋ยวถ้าบินงวดหน้าบอกจะด้วยนะคะ ก็อุ้ย ไม่ต้องบอกค่ะ คือเตรียมได้ลิสข่าวว่าส่งต์ไว้แล้วค่ะออเดอร์ไปเลยไหมเนี่ยไม่ใช่เหรอเออคะ ส่งไปล่วงหน้าส่งออเดอร์อะไรอย่างงี้ไว้ล่วงหน้า กลับมาอ่ะก็น่ารักทีนี้นักเรารู้สึกว่าทั้งนิววี่และทางน้องริวเล่นน่ารักมากในอืมวันที่ถูกปกป้องตัวเล็กอ่ะตัวเล็กแล้ว2 คนเนี้โดยเฉพาะไม่ใช่คนตัวเล็กริวนะค่ะนิวไม่วี่กับริวใช่โดยเฉพาะไม่ใช่คนตัวเล็กนึกออกปะโดยเฉพาะริจริงววันนี้นะ especially เลยพอนั่นเป็นแลนด์ มาเสร็จปุ๊บแล้วมันริวแค่นี้วะ เป็นแลนด์มากเอเฮ้ยตัวนั้นน่ารักออ่ะเอออือย่างในมตัวนั้นน่ะอืแบบอืมภาพเลยาของเธอหายไปไหนคะเออเออแล้วเจแต่ว่าพออพระเอกมันแบบธงเขียวไป2 คนเออโอ้ยแต่ว่าคู่ของชื่อนะอัคคีเนี่ยอืม วัยวัยปานกลางมนิดหนุ่มแบบขอลงอ่าง1อืมตกใจยังไงนะคะเลยเหรอทำไมล่ะคะทำไมล่ะคะ แล้วไปสนใจเขาตอนไหนนะหรือว่าแบบแค่มาเป็นห่วงเฉยๆที่เป็นรุ่นน้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องสนใจแหละฉันว่าจริงๆก็สแต่ฉันนใจแหละแต่บางทีคือก็ด้วยความบางทีก็ความป๊อปปูล่าของหนึ่งคนณเวลาหนึ่งอืถูกไหมล่ะมพอถึงเวลามาพอรู้ก็รู้สึกได้ว่าโอเคก็ก็ใดๆไปมันก็จะย้อนกลับมาก็ก็ตามนั้นนะคนเราเวลาถูกชอบมันรู้สึกดีอยู่แล้วเอออืมอันแล้วไปนั่งนี้ก็จีบไม่พักอยู่แต่จีบในความดิบเถื่อนชอบแล้วไปนั่งค้างอ่างเขาแบบนูเขาโปยูอยู่นะคะน้องเขาอาบน้ำอยู่ค่ะ เออแล้วยายชื่อนาเวหาก็ก็ไม่เขินไม่หลบอายเลยค่ะไม่เขินอายไม่หรอกอืมก็คือโชว์อย่างนั้นแค่อยู่ไอ้อยากอย่างนั้นทำไมคะไอ้ทำไมคะเธอเป็นฉันนะมีคนบุกเข้ามามันต้องหาผ้าเช็ดตัวนึกออกปะแบบมันต้องไล่อ๋อฉันแช่อยู่อ่ะค่ะอ๋ออันนี้เคยชินค่ะเห็นกันอยู่จนชินเงี้ยหรอ อืมอะไรขออกก็เลยองชีวิตก็เลยปลดเลยแล้วก็แช่แช่ด้วยกันเลเลยยแค่เลยงงก็เลิศละลายพฤติกรรมๆเออเพบางทีราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่ต้องลีลาเยอะ อ๋อเหรอ เพราะยายเวหาก็ยังชอบอยู่แหละปากแข็งไปเงั้นอออืมแต่มันดีนะคือเรารู้สึกว่าคน2 คนที่กำลังรู้สึกด้อยค่าตัวเองสุดขีดอ่ะ
อืมแล้วก็มีคนมาเห็นคุณค่าแบบเนี้ยมันหัวใจมัน มัน move ถูก on ได้เร็วอือืมมแล้วคนเรามันไม่ต้องดิ่งเห็นค่าของตัวเองกลับมาเมื่อไหร่เนาะอืมมันจะกลับมาเติมเต็มได้เร็วอ่ะเพราะวันนี้วันที่ตอนที่จังหวะที่คณิตมันแบบด้อยค่าตัวเองสุดๆอ่ะจะเอาอืมเท่าไหร่จะแบบโอ้โหแบบลดทอนคุณค่าตัวเองมากๆอ่ะอืมแต่อีกคนหนึ่งยังเห็นคุณค่าในตัวเขาอยู่มันดีเราเล่นดีทั้งคู่เลยเตกับนิว จริงจริงเล่นธรรมชาติมากสัปดนธรรมชาติน่ารักธรรมชาติธงเขียวธรรมชาติเอเออ ออันนี้วิกก็เล่นตัวเล็กน่ารักธรรมชาติมาก สุดๆดีอ่ะวันนี้ชอบมากด้วยเออก็เนาะมันก็มาครึ่งทางแล้วอะครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งละก็จะดูว่าอีพีหน้าเขาจะจีบต่อหรือเอ๊ะยังไงหลังจากที่มีความสัมพันธ์กันไปแล้วปิดประตูไปแล้วอะไรแบบคือนี้คือมีคนเดานะอันนี้ต้องเดาแหละมันจะมีมีคนหนึ่งคนถอยก็ต้องคิดไปไกลและอีกคนหนึ่งจะถอยฉันว่าจะมีคนถอยอืมถอยมาคิดถอยมาตั้งหลักอ่ะหรือสมมุติถ้าไม่ถอยมาตั้งหลักแต่แบบก็เชิดๆสวยๆทำใช้ชีวิตประจำวันไปแล้วอีกคนหนึ่งก็จีบไม่พักคือถามมุมมองป้าเนาะถ้าวันหนึ่งอะไรเงี้ยเรามีกู้ภัยมาจีบเราคิดนะเว้ยนึกออกปะ คือคือเวลาเราสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะมีคนเข้ามาคุยกับเรามาจีบเราอย่างเงี้ยแต่ว่าวิถีชีวิตเขาอาจจะดูดีตรงสเปคเราทุกอย่างดีทุกอย่างเป็นคนทุกอย่างแต่ว่าวิถีชีวิตบางครั้งอ่ะมันเป็นคทำให้เราต้องกลันละทางบมามี second thought ว่าแบบเฮ้ยเราอายุขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะไปล่อจริงเปล่าวะอืมเออ ซึ่งนั่นแหละครั้งมันก็เกิดขึ้นกับอะไรแบบนี้นะเราไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีกว่ากันสูงต่ำกว่ากันแต่เรารู้สึกว่าวิถีชีวิตวิธีการใช้ชีวิตมันคนละของคนโลกอ่ะต่างอาชีพกันอ่ะมันมีความคนละโลกกันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยอือืมมมันอาจจะต้องกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะว่าแบบเอ้ยเราจะสู้ต่อเราจะลองปรับจูนกันไหมหรือเราจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยอันนี้ส่วนตัวมุมมองเนาะเออซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละเพราะว่าคือคือช่วงแรกๆปั๊ปปี้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละอืมนึกออกมาคือของใหม่ขี้ใหม่หมาหอมนั่นแหละอืมแต่เพียงแต่พอสุดท้ายมาเวลาพอมันเริ่มตกผลึกอ่ะมันจะเริ่มตั้งคำถามเองแหละว่า แมทหรือไม่แมทจะดิ้นหรือจะสู้หรือจะอะไรตอนแรอืมกๆก็สู้แหละด้วยความใหม่แต่พออีกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเห็นภาพว่าเฮ้ยหรือมันไม่ใช่วะอืหรือว่าอืมแล้วมันจริงเหรอวะแล้วหรือว่าบางทีกูต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอวะอืมมันใช่ตัวเอเราจริงหรืออเปล่าเอ๊ะเอความรู้อสึกนี้มันเพราะเราอกหักมาเหรอหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมันจะมี second ม thought แหละเอาจริงเนี่ยนี่มองในมุมมองของตัวเองนะอืมุมมองมจากเขาเรียกว่าเดียวมันเป็นแฟกต์แล้วกันคือเราต้องบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นคือบางทีจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องสู้เพื่อความรักมีมันไม่ใช่ไม่มีแล้วมีคนทำสำเร็จไหมมีอืมแต่มันไม่ได้ทุกคนอืมความพยายามของทุกคนมีอยู่เลเวลหนึ่งใช่แล้วบางคนก็อาจจะถอดใจหรือบางคนก็จะพยายามสู้หรือสองคนก็ไปจับมือกันว่าเฮ้ยกูไม่ไหวกันทั้งคู่ว่ะอืมบายบายกันเถอะเป็นเพื่อนกันดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่มีเยอะแยะไปสมการมีล้านเรื่อง แล้วตัวเองก็อาจจะคิดเหมือนกันว่ามันจะไหวเหรอวะที่เราจะแบบจีเอบคนอนี้ไลฟ์สไตล์แบบนี้มีความต้องการแบบนี้อะไรเงี้ยอืก็ไม่มแน่นะมันยังอาจจะได้โต้นะยังไม่เจอไงเพราะว่าคณิตเขาก็บอกแล้วว่าพอมาเจอกับโตโต้ทำให้ชีวิตเขาคาดเดาอะไรไม่ได้มันก็อาจจะไปกันได้แล้วก็ชนั่นคืออบก็ได้ความหวือหวาไงความหวือหวานั่นคือความในช่วงแรหวือหวากสิ่งอืที่มสิ่งที่คาดหวังก็คือณวันเนี้ยมันยังไม่ได้เจอเรียวโตโต้ไงอืมแล้วก็ยังไม่ได้เจอเรียวคณิตไงอืมต่างคนต่างไม่ได้อยู่ในข้างใดข้างหนึ่งไงใช่ต้องรอมันแค่ดูกันต่อไปมาแค่มาสัมผัสแค่วันเดียวเองนะอืม เออ
ยังไม่เจอความคันนิดแต่ความไม่ยอมคนความเจ้ายศเจ้าอย่างของนางที่มันออกมาในช่วงแรกๆเห็นปะที่มันมีอือยู่อะไรมเงี้ยแล้วความโตโต้ที่ชักหน้าไม่ถึงหลังตังไม่พอจ่ายอะไรเงี้ยมันยังไม่เจอมุมนั้นของกันและกันอ่ะแต่เราเห็นอืมอืม อืมมันก็ต้องมารอดูแหละว่าสองคนนี้เขาจะยังไงจูนกันยังไงอะไรเงี้ยเออมันต้องเป็น process อะแหละคือเรารู้แหละว่าเออเอ็นอัพอะมันต้องจูนได้แต่เพียงแต่ว่าระหว่างทางอะเขาจะใส่ให้เราเยอะขนาดไหนถูกเอเนาะอก็ต้องก็รอเอาใจดูช่วยในอีพีเอาใจต่อๆไปช่วยโตโต้เนาะได้ใช่ก็เดี๋ยวไว้กลับมาด้วยกันอีกทีนะทุกคนในอีพีหน้านะสำหรับวันนี้พวใช่กเราสามจ้าคนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสบสวัสดีครัดีครับบบาย